สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายหลัดวันนี้กับมาอยู่หน้าคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องพายุเขาตกหมดมือหมดคืนพี่น้องพายุเขาสิประมาณนี้แหละพี่น้องทางเขาก็ขึ้นเจอะแท้แล้วพี่น้องตีกันเรื่อยๆพี่น้องฝนตกแห้งพี่น้องทางบ้านพี่น้องตกบ่น้อมื้อนี้น้องบ้านยายหลัดมันมีตกหลายมื้อหลายคืนแล้วพี่น้องเป็นอาทิตย์แล้วฝนตกต่อกันพายุเขาขึ้นเจอะแท้เลยพี่น้องฝนตกปล่อยๆทั้งวันเลยยายหลัดมัดมีกันเลยอยากถ่ายบรรยากาศคือพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องนี่ก็ได้ฝนตกแห้งมันอื้อฝนตกแห้งฝนตกทำเลยทั้งวันเลยนะคะนั่นนี่ฝนตกแห้งแห้งเลยน้ำเต็มอ่างอ่ะพี่น้องน้ำเต็มอ่างก็หนักนั่นนี่รถขับตกเนี่ยพี่น้องเอ้ยพายุเขาให้หลัดมาทีกับไม่ได้เฮ็ดหยังหรอกพี่น้องไม่ได้ไปใส่ละอยู่แต่เถียงหน้าเลยอะฝนตกแห้งเถียงหน้ายายหลัดกับบกไกลจากหมู่บ้านพี่น้องเถียงหน้าทงเดียวเดี๋ยวมื้อนี้ยายหลัดมัดมีกับสิไทยเบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหมุนรุ่นยายหลัดมัดมีกับสิหาเนี่ยใหม่มาไทยเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าแหละพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหลัดมัดมีน้ำคือเก่าในเด้อค่ะเด้อนี่ก็ซ้ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะฝนตกพี่น้องฝนตก